เรื่องราวประหลาดเกี่ยวกับการตายแล้วฟื้นอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าขานหรือนิยายอีกต่อไปเพราะวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค้นพบหลักฐานการทำงานของสมองหลังความตายผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์เฉียดตายหลายรายต่างบอกเล่าไปในแนวทางเดียวกันว่าพบอะไรในโลกหลังความตายติดตามเรื่องเล่าของคนที่ฟื้นจากความตายผ่านประสบการณ์จริงของผู้คนทั่วโลกทั้งจากอดีตปัจจุบันและในงานวิจัยไม่แน่ว่าเมื่อชมคลิปนี้จบแล้วอาจชวนให้เราตั้งคำถามใหม่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและความตายกันก็เป็นได้ครับ 1. เรื่องราวตายแล้วฟื้นในประวัติศาสตร์ประสบการณ์ตายแล้วฟื้นมีรายงานในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกและมีการบันทึกไว้ในรูปแบบของวรรณกรรมที่แยกไม่ออกระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องเล่าตั้งแต่สมัยโบราณตัวอย่างเช่นในตะวันออกกลางมีเรื่องราวของอินันนาซึ่งเป็นเทพธิดาซูเมเรียนที่เดินทางไปยังโลกใต้พิภพและถูกฆ่าแต่ได้รับการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่หลังจากนั้น3 วันหรือในสมัยกรีกโบราณมีเรื่องราวของเทพดิโอนิซัสซึ่งเป็นเทพที่ฟื้นคืนชีพและในตำนานของชาวนอร์สก็มีเรื่องราวของบัลเดอร์ซึ่งเสียชีวิตในแร็กนาร็อกแต่ก็คืนชีพกลับมาเช่นกันขณะที่ปัจจุบันการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับประสบการณ์เหล่านี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากการตีพิมพ์หนังสือ Life After Life โดยเรมอนด์ มูดี้ในปี 1975 ซึ่งได้รวบรวมเรื่องราวของผู้ที่มีประสบการณ์ NDE หรือ Near Death Experience ซึ่งการศึกษาเหล่านี้พบว่าผู้ที่มีประสบการณ์ NDE มักจะมีความรู้สึกหลุดออกจากร่างกายรู้สึกว่าลอยได้และบางครั้งก็พบกับญาติที่เสียชีวิตไปแล้วหรือเห็นแสงสว่างและหลังจากฟื้นกลับคืนมามีชีวิตพวกเขามักจะเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่อชีวิตและความตายโดยไม่รู้สึกกลัวความตายอีกต่อไปและมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นมีการศึกษาพบว่าประสบการณ์เหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้จากการทำงานของสมองที่ผิดปกติในระหว่างเหตุการณ์ที่เกือบจะถึงแก่ความตายเช่นการขาดออกซิเจนหรือการปล่อยสารเคมีบางอย่างในสมองแต่อย่างไรก็ตาม NDE ก็ยังคงเป็นหัวข้อของการวิจัยและการอภิปรายของนักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาที่พยายามจะเข้าใจธรรมชาติของความตายและสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตสำนึกหลังจากนั้น 2. หมอมะเร็งผู้ศึกษาชีวิตหลังความตายกว่า 5,000 กรณีดร. เจฟฟรีย์ ลองแพทย์รังสีวิทยารักษาโรคมะเร็งจากรัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกาได้ทุ่มเทศึกษาเกี่ยวกับประสบการณ์ใกล้ตายมาเป็นเวลากว่า 25 ปีโดยเก็บข้อมูลจากผู้ที่เคยตายแล้วฟื้นคืนชีพได้มากกว่า 5,000 รายซึ่งงานวิจัยนี้ทำให้เขามั่นใจว่ามีชีวิตหลังความตายอย่างแน่นอนจากการศึกษาพบว่าผู้ที่มีประสบการณ์ใกล้ตายจะเล่าเรื่องที่คล้ายคลึงกันเช่นรู้สึกลอยออกจากร่างไปผ่านอุโมงค์แสงสว่างพบกับญาติที่ล่วงลับในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตและรู้สึกถึงความรักที่ยิ่งใหญ่เหลือขนาบางคนนั้นสามารถบอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานที่ไกลตัวได้อย่างแม่นยำซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันแม้แต่เด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบก็เล่าประสบการณ์คล้ายกับผู้ใหญ่ได้โดยที่ไม่น่าจะรู้เรื่องแสงสว่างหรืออุโมงค์ได้ดร.ลองพบว่าการศึกษา NDE ทำให้เขาเป็นหมอรักษาโรคมะเร็งที่เข้าใจและเห็นใจคนไข้มากยิ่งขึ้นเขามุ่งมั่นรักษาให้คนไข้มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพให้ได้นานที่สุดแต่หากต้องจากไปเขาก็มั่นใจว่าคนไข้จะจากไปอย่างสงบและได้พบสิ่งดีงามในโลกหลังความตาย 3. การทำงานของสมองเมื่อเข้าใกล้ความตายแซม พาเนียร์ศาสตราจารย์ด้านการแพทย์จาก NYU Langone Health วิจัยและศึกษาเรื่องนี้มายาวนานโดยร่วมมือกับโรงพยาบาล 25 แห่งส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักรเขาเก็บข้อมูลกิจกรรมสมองและระดับออกซิเจนในสมองของผู้ป่วยที่กำลังเผชิญวิกฤตหัวใจหยุดเต้นโดยผลการศึกษาได้ตีพิมพ์ลงในวารสาร Resuscitation เมื่อวันที่ 14 กันยายน ปี 2023 ดร. พาเนียร์ได้ค้นพบหลักฐานใหม่ที่น่าทึ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสมองมนุษย์ระหว่างใกล้ตายจากการศึกษาผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้น 567 รายโดยมีผู้ป่วย 53 รายที่รอดชีวิตพบว่าถึงแม้หัวใจจะหยุดทำงานแล้วแต่สมองของคนไข้ราว 40% กลับเกิดกิจกรรมทางไฟฟ้าอีกครั้งในระหว่างการทำ CPR แม้หัวใจจะหยุดเต้นไปกว่า 1 ชั่วโมงก็ตามซึ่งการที่สมองยังคงทำงานต่อไปภายในระยะเวลา 1 ชั่วโมงนี้ถือเป็นเรื่องที่ท้าทายความเชื่อเดิมที่ว่าสมองจะไม่มีกิจกรรมใดๆหลังจากขาดออกซิเจน
ผลการศึกษาชี้ให้เห็นว่าผู้ป่วยที่รอดชีวิตบางส่วนสามารถระลึกถึงประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันระหว่างที่พวกเขาใกล้ตายได้มีรายงานการรับรู้ถึงเหตุการณ์แต่อาจจะจำรายละเอียดไม่ได้มีการเห็นแสงสว่างแห่งความรักมีการรับรู้ว่าจิตวิญญาณลอยออกจากร่างกายมีการเห็นภาพความทรงจำไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วรวมถึงความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านและหลายคนรู้สึกเหมือนกับชีวิตกำลังถูกประเมินคุณธรรมในแง่ของการใช้ชีวิตและการประพฤติปฏิบัติตนดร.พาเนียเชื่อว่าสมองจะปลดปล่อยความสามารถที่ซ่อนเร้นออกมาทำงานอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องตัวเองเมื่อกำลังจะตายส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเหล่านี้ขึ้นและมันแตกต่างจากความฝันด้านจิมโม บอดจิกินศาสตราจารย์ด้านประสาทวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยมิชิแกนค้นพบข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของสมองระหว่างใกล้ตายว่าสมองของผู้ป่วยที่กำลังเสียชีวิตมีกิจกรรมเกิดขึ้นหลายอย่างในช่วงหลายนาทีหลังจากหัวใจหยุดเต้นบางส่วนของสมองทำงานเข้มข้นขึ้นหลายเท่าและมีการเชื่อมต่อกันระหว่างบริเวณที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์รู้สึกตัวและการสร้างความทรงจำกรณีศึกษาที่น่าทึ่งของจิมโม บอจิกินก็คือผู้ป่วยที่เป็นหญิงตั้งครรภ์วัย24 ปีซึ่งแพทย์ตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจออกหลังจากที่นอนหมดสติเป็นเวลา3 วันจากภาวะสมองบวมรุนแรงแต่เมื่อปราศจากหน้ากากออกซิเจนสมองของเธอกลับแสดงกิจกรรมที่น่าประหลาดใจกล่าวคือบางส่วนของสมองนั้นทำงานแอคทีฟขึ้นกว่าเดิม 11-12 เท่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่เชื่อมโยงกับการประมวลประสบการณ์รู้สึกตัวและบางจุดยังตรวจพบสัญญาณได้นานกว่า6 นาทีหลังจากออกซิเจนถูกตัดขาดนอกจากนี้ยังพบการทำงานที่สอดประสานกันอย่างเข้มข้นของคลื่นสมองเป็นเวลาประมาณ2 นาทีและการติดต่อสื่อสารกันอย่างใกล้ชิดระหว่างส่วนต่างๆของสมองซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ชี้ว่ายังมีบางอย่างเกิดขึ้นในสมองระหว่างที่ใกล้ตายที่เรายังไม่เข้าใจและจำเป็นต้องศึกษาเพิ่มเติมต่อไป4. ตายแล้วฟื้นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นทั่วโลกจอร์จ วอชิงตันประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐระบุไว้ก่อนเสียชีวิตว่าให้รอ3 วันก่อนที่จะนำศพของเขาไปฝังเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่โดนฝังทั้งเป็นความคิดของเขาไม่ได้เกินจริงเพราะมีเรื่องราวมากมายที่ผู้คนฟื้นคืนชีพหลังจากถูกประกาศว่าเสียชีวิตไปแล้วไม่ว่าจะเกิดขึ้นระหว่างพิธีศพที่โรงเก็บศพหรือแม้แต่บนโต๊ะชันสูตรพลิกศพเช่นเมื่อเดือนตุลาคมปี 2019 ที่เมืองตินโกมาเรียประเทศเปรูแมนดูโปโน โดโรติโอหนุ่มวัย 28 ปีถูกประกาศว่าเสียชีวิตแต่ระหว่างพิธีศพแขกเห็นหน้าอกของเขาขยับขึ้นลงจึงเรียกหมอมาตรวจและยืนยันว่าเขามีชีวิตอยู่แต่สุดท้ายเขาก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในปี 2014 ที่รัฐมิสซิสซิปปีสหรัฐอเมริกาวอลเตอร์ วิลเลียมส์วัย 78 ปีถูกเด็กสเตอร์ โฮเวิร์ด โครนเนอร์ประจำเคานตี้ประกาศว่าเสียชีวิตแต่ระหว่างที่นำศพใส่ถุงเขาก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะคลื่นกระตุ้นหัวใจกลับมาทำงานหลังจากนั้นเขาก็มีชีวิตอยู่ได้อีกราว2 สัปดาห์ก่อนจะจากไปอย่างสงบส่วนที่ประเทศรัสเซียฟากิล มุกกามิเซียนอฟหญิงวัย 49 ปีฟื้นคืนชีพขณะพิธีศพของตัวเองในปี 2011 เธอตกใจตื่นขึ้นมากรีดร้องเมื่อรู้ว่ากำลังนอนอยู่ในโรงศพและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเธอก็เสียชีวิตลงอีกครั้งหลังจากนั้นเพียง 12 นาทีในขณะที่จานิน่า โกรกิวิสชาวโปแลนด์วัย 91 ปีฟื้นคืนชีพในห้องเก็บศพหลังจากถูกแช่อยู่นานถึง 11 ชั่วโมงในปี 2014 ส่วนปี 2016 คามิล หนุ่มโปแลนด์อีกคนวัย 25 ปีตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในห้องเก็บศพเช่นกันหลังดื่มหนักและเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายข่าวนั้นเล่าว่าเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วเขายังกลับไปดื่มต่อที่ผับหลังจากนั้นอีกด้วยในกรณีของอาลี อับเดล ราฮิม โมฮัมหมัดคุณครูชาวอียิปต์วัย 32 ปีฟื้นคืนชีพในปี 1999 หลังถูกประกาศว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำและถูกนำมาเก็บที่ห้องเก็บศพส่วนคาร์ลอส คาเมโฮชายชาวเวเนซุเอลาก็ฟื้นขึ้นมาในปี 2007 หลังจากประสบอุบัติเหตุรถชนแต่ในขณะที่กำลังจะโดนผ่าศพพิสูจน์เขาก็กลับฟื้นขึ้นมาและเรื่องราวของหลิวสู้เฟิงคุณยายวัย 95 ปีชาวมณฑลกวางซีประเทศจีนในปี 2012 เธอได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะหลังจากหกล้มและถูกเพื่อนบ้านพบในอีก2 สัปดาห์ต่อมาว่านอนนิ่งไม่ไหวติงบนเตียงไม่ว่าจะเรียกหรือพยายามปลุกยังไงเธอก็ไม่ตอบสนองทุกคนจึงคิดว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว
ศพของเธอถูกวางไว้ในโลงที่บ้านตามธรรมเนียมท้องถิ่นเป็นเวลาหลายวันเพื่อให้ญาติและคนรู้จักได้มาไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายโดยที่ฝาโลงไม่ได้ถูกตอกตะปูปิดผนึกจนกระทั่งก่อนวันฝังศพ1 วันรวมเวลา6 วันหลังจากที่เธอเสียชีวิตเพื่อนบ้านกลับมาที่บ้านเธออีกครั้งแล้วก็พบกับโลงศพที่ว่างเปล่าฝาโลงนั้นหายไปซึ่งก็ปรากฏว่าหลิวสู้เฟิงนั้นกำลังนั่งอยู่ในครัวปรุงอาหารรับประทานอย่างสบายอารมณ์เธอเล่าให้ฟังว่าฉันหลับไปนานพอตื่นมาก็หิวมากเลยอยากจะทำอะไรกินสักหน่อยส่วนการออกจากโรงนั้นไม่ง่ายเลยเธอต้องดันฝาอยู่นานกว่าจะสำเร็จ